สวัสดีกับแฟนข่าวตอนนี้นักข่าวท้องถิ่นก็อยู่ที่มาอยู่ที่อบต.คลองหลังนะครับสถานที่จัดงานคลองหลังสร้างสุขนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับเวลาประมาณสักตี 4 ครึ่งได้นะครับวันนี้คือวันฮัทที่25นะครับได้เกิดพายุนะครับได้เกิดพายุขึ้นมาประมาณนั้นแหละประมาณเวลาประมาณตี 4 ครึ่งได้นะครับแต่อันนี้มันจะเกิดมาโซนนี้นะครับเกิดมาโซนนี้นะครับความแรงของพายุเนี่ยเป็นโดมลังใหญ่ของจักรของจอกันเนี่ยโผล่เลยครับเนี่ยนักข่าวเห็นโผล่เลยกับความแรงของทางมดที่เห็นอยู่นะครับแต่เป็นข่าวได้ชมอย่างมดเนี่ยลมเลยแรงลมนะครับลมเลยแรงลมนะครับนี่นักข่าวเห็นภาพกว้างๆครับเห็นภาพกว้างๆส่วนนั้นเวทีนั้นเอาลงท่านนะครับเอาลงท่านนะครับเอาลงท่านเนี่ยนะครับนั่นคือที่ถูกลังครับไม่ว่าลังสีเขียวลังสีขาวนู่นนะครับโดนพายุทั้งนั้นเลยนะครับโดนพายุทั้งนั้นเลยนะครับมันเกิดเร็วมาประมาณสัก10 นาที20 นาทีนี่ครับแต่ความเร็วความแรงของมันนะครับเสียหายมากนะครับแล้วก็นักข่าวท้องถิ่นได้รับประสานจากท่านนายกบำรุงต้นเจริญนะครับคืองานต้องล้มเลิกครับต้องล้มเลิกนะครับตรงนี้ก็ไม่มีนะครับคืนนี้ก็ไม่มีเพราะว่า ทุกอย่างนะครับราบเป็นนากลองนะครับแต่นักข่าวใต้ถอดสดเทบ้านนะครับ เทแม่เปียดมันเกิดมันมาเกิดส่วนนี้นะครับแล้วมีแฟนเขาแจ้งว่ามันจะขึ้นมาทางนี้นะครับเนี่ยที่นักข่าวชี้นะครับมันจะขึ้นล่มขึ้นมาทางนี้นะครับขึ้นทางนี้โซนนี้คือโซนคลองรังนะครับขึ้นมาทางนี้แล้วมันจะผัดออกมาเนี่ยขึ้นโซนนี้นายกบอกว่าไอสภาพของอบต.เนี่ยครับเบื้องก็ทุกไปต้องซ้ำแพทย์เหมือนกันนะครับนั่นแหละถ้าว่าเห็นกลางวันคงจะเห็นนะครับความเสียหายแต่ว่าเสียหายมากๆคืนนี้ครับเต็นท์นี่นักข่าวเห็นมุมกว้างกับมุมกว้างนะครับแต่เสียหายมากๆคือเต็นท์ถูกลังนะครับที่ลมอยู่นี่คือแรงลมต่างกันเลยนะครับแรงลมต่างกันนะครับแต่ว่าโชคดีที่ไอแฟนเขาคงจำได้นะครับโดมลังใหญ่ลังเนี้ยนะครับแลกกันจะห่อมัดเลยความแรงของลมมันจะห่อมัดเลยแล้วก็เวทีนี่ครับโชคดีที่เอาลงท่านเนี่ยคือเอาส่วนบนลงท่านนะครับไม่ได้เกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวนักข่าวจะเห็นสภาพแข็งนะครับแต่ยังไม่คลาดนะครับว่างานน่ะลมเลิกนะครับลมเลิกได้รับการยืนยันจากท่านนายกบำรุงเลยว่าลมเลิกงานนะครับแต่ว่ามันเกิดพายุความเสียหายมากนะครับดีนะครับที่มันเกิดมากลางวันถ้าเกิดตอนที่มีงานคงจะเสียหายมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวนะคะจะให้ชมความแรงของลมนะครับเนี่ยอันนี้โดมลังใหญ่นะครับนี่คือโดมลังใหญ่โดมลังใหญ่เล็กเดลาเซนนะครับเล็กเดลาเซนนั้นเขาไม่ใช่เล็กๆนะครับเล็กใหญ่นะครับแต่ปรากฏว่าห่อมันเลยครับแรงลมนะครับแรงลมห่อมันเลยนี่นะครับความเสียหายนี่ครับมาจากแฟนขาขึ้นมานี่แรงของลมโดมนี้ลงมาทางลังเลยนะครับเกิดความเสียหายมากนี่เสานี่ก็หักนี่ครับหักผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยผู้ได้รับบาดเจ็บคนเดียวนะครับในขณะเกิดเหตุก็นำส่งโรงพยาบาลหน้าม้อมไม่บาดเจ็บที่เท้านะครับตอนวิ่งลีกเลี่ยงล้มปรากฏว่าไปดุดนั่นลูกหิน
กับวัวไม่ตีนแหกไปนี่ครับดีนโดมลังไงนะครับโดมลังไงนะครับปรากฏว่าราบเป็นหน้ากลองเลยครับนี่เป็นของจอนและของจักรนะครับเขาก็ได้ความเสียหายมากนี่ครับเสาแล้วก็นี่อันนี้เต็นท์นี้ก็ราบไปหน้ากลองเลยนะครับนี่ความเร็วความแรงครับความเสียหายหมดเลยครับหมดเลยลงราบไปหน้ากลองนะครับนี่ส่วนนี้แฟนค้าคนจำได้นะครับเป็นโซนของแม่ขาของแม่ขาก็จะมีการนะครับวางงานโครงหลังสร้างสุกกันยกเลิกครับยกเลิกโดยปริยายเราเกิดพายุนะครับนี่โซนนี้คือโซนแม่ขาก็มดครับก็มดตายเลยลงเควสไปเลยออกทั่วประเทศเลยนี่มดนี่ครับนี่นะครับฮะนี่ครับเล็ดเล็กอะไรหมดเลยครับงออันนี้ทีมแม่ค้าทีมแม่ค้าโยกับโยตรงนี้นะครับถอดนุ่มจอจุนถอดนุ่มจออู้ตรงนี้นะครับราบเป็นดากลองเลยเล็กแต่ละเส้นนี่ครับบิดเกี่ยวเลยครับเลยเสียดายนะครับ มามืดไปพอดีนักข่าวก็อยู่ในบ้านนะครับอย่ารับไปหลังจากออกข่าวเลยนะครับนี่นะความเสียหายนะครับความเสียหายราบเป็นดากลองเลยครับนี่โซนนี้เดี๋ยวนักข่าวจะเห็นโซนนู้นนะครับโซนที่ติดกับถนนนะครับนี่ก็ที่จับปลาเลยกันแต่ว่าคือสรุปง่ายว่าที่ลังค่าที่เป็นลังค่านะราบเป็นดากลองหมดเลยราบเป็นดากลองหมดนะครับถ้าแฟนเขาได้รับทราบจากการรายงานข่าวรายงานสดของนักข่าวแล้วก็ช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับว่างานล้มเหลวกับยุติเรามันเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นมานี่ครับนักข่าวมาเห็นส่วนนี้ครับนี่เป็นหน่วยกู้ภัยกู้ชีพของอบตครับ เดี๋ยวนักข่าวให้ชมทางด้านหลังของเวทีครับนี่นะครับราบเป็นหน้ากลองกันนี่ครับคงจะเห็นนะครับถึงร่างอันนี้นี่ครับเล็กเท่าคอมือกับบิดมันกันเฉียกเลยครับนะครับความเสียหายตอนนี้ก็ทางของจอดจักรก็มารื้อสิ่งที่เอาได้ก่อนคืนนี้นะครับแล้วก็จะมาเคลียร์กันพรุ่งนี้แล้วนะครับครับเดี๋ยวนี่ครับอันนี้เต็นท์ข้างหลังก็ลงเม็ดเลยครับลงเม็ดเลยอันนี้กับมุมกว้างมันเกิดเวลาประมาณตีสี่ครึ่งครับตีสี่ครึ่งนะครับตีสี่ครึ่งมันลุ่มมันเกิดมาทางนี้นะครับเส้นทางบ้านของรังเนี่ยมันปัดลงมานี้ก็เรียกว่าเช้าวันนี้ก็ตั้งทางออกตอกนะครับออกตอกที่ก่อนที่มันเกิดนั้นวนนอนตีนนะครับแต่นี่มันออกตอกมันเกิดนัดเลยครับนัดเลยนี่ตีนนัดเลยครับความเสียหายครับเดี๋ยว
นะครับสรุปให้ฟังอีกสักที่นะครับว่างานน่ะล้มเลิกครับล้มเลิกได้รับการยืนยันจากท่านนายกเลยว่าล้มเลิกงานไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้แล้วก็มันจะเกิดวันนี้คือวันพฤหัสบดีนะครับที่25มันเกิดขึ้นมาเวลาประมาณสักตีสี่ครึ่งนะครับลมมันเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ความแรงของลมพัดจนกระทั่งวันในเต็นท์ในห้างไม่ว่าเป็นโดมอะไรลมเม็ดนะครับนี่ลมเม็ดเกิดความเสียหายขึ้นมาก็รายบานกับความเสียหายมัดเลยครับแล้วก็ท่านนายกบอกว่างานเนี่ยลำเลือกครับลำเลือกตรงนี้ก็ไม่มีคืนนี้ก็ไม่มีครับคือหยุดตีไปเลยเราว่ามันเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมาความเสียหายมากนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณแฟนข้าวมาครับที่ติดตามรับชมกันแล้วก็เสียดายนะครับที่นักข้าวมาคำไปแต่ให้ทราบให้รู้ว่านี่ครับเกิดพายุขึ้นมาที่งานของอบตของรังนะครับที่ให้มาก็ขอขอบคุณแฟนข้าวมาครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เดี๋ยวประมาณสักอีก2 ชั่วโมงนะครับนักข่าวก็จะไปลงภาพให้แฟนข้าวได้ชมกันอีกที่นะครับเป็นภาพหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวางงานลำเลือกครับลำเลือกไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้หยุดตีนะครับหยุดตีทั้งพรุ่งนี้ทั้งคืนนี้หยุดตีทุกอย่างนะครับขอบคุณมากกับแฟนข้าวที่ติดตามรับชมถ้ามีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวนะครับมีมั่วนะครับมั่วที่ผู้ที่โชคดีนะครับมั่วผู้ที่โชคดีนะครับปรากฏว่าค่ายกลับอบตนะครับอบตก็สื่ออบตสื่อกลับงัวนะครับแต่ราคาจัดปัญหาลมก็ต้องไปสูนี่ลมก่อนมันลมมันเลยห้องนี้คือนายกเลยนะอันลมเจ้าจากเลือกไม่ทันครับขอบคุณแฟนค้ามาครับนี่มาอีกมาขายของเหรอไม่ค่ะเก็บของเอามาเก็บของเนี่ยเขาไม่ขาดครับเขาไม่ขาดกับมดในกันครับขอบคุณแฟนข้าวบ้านครับที่ติดตามรับชมพอกันไหมนะครับที่มีข่าวอะไรที่จะแจ้งให้ทราบสวัสดีครับวัวไม่ตีนดุดเนาะเล่นตอนเล่น